ลำบากมากล้นต่างคนดิ้นรนให้รอดพ้นถึงฝั่งบางเวลาพายุโหมโกรกประดังแทบสิ้นกำลังหมดหวังเกือบอาสาถึงคราวพัดพาราวใจเรือโลดเดี่ยวไปลอยอยู่ในสวรรค์ขึ้นเหนือลงใต้ไปได้ดังฝันพอลมหยุดพลันสวรรค์คืออาเวทีชาติหนึ่งถึงรู้ใครจะอยู่ข้างฟ้ามุ่งใจใฝ่หาศรัทธาและไมตรีทุกคนต้องตายร่างกายเป็นผีสถิตแต่ชั่วไม่มีวันดับสูญชีวิตมนุษย์นั้นสุดจะคิดแต่ละที